ากาศเย็นดีสบายฝนตกแรงนะครับวันนี้มาหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยฝนตกแรงมากเลยครับวันนี้โอ้แรงเสร็จก็หยุดทันทีเลยครับหว่านปุ๋ยโซเล่รับรองดีแน่โอ้ฝั่งบ้านนู้นนี่ตกแรงมากเลยพายุฝนครับดูสภาพอากาศดูก็ว่าทำไมกรุงเทพน้ำท่วมบ้านเรานี่ฝนตกหนักมากเลยครับพายุฝนอะไรนะเตี้ยนหมู่หรือวะใช่ไหมเตี้ยนหมู่พายุฝนเข้านะครับโอเคครับวันนี้หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วครับกลับบ้านได้ครับผมลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ